การรักตัวเองอะสำคัญมากเพราะว่าถ้าเราไม่รักตัวเองเราจะไม่สามารถเอาความรักนั้นไปให้ใครได้เลยแล้วมันมีสิ่งหนึ่งที่มันสปาร์กหน้ามากๆหรือว่าแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความรู้ใหม่ก็คือเขาบอกว่าถ้าเราไม่รักตัวเองอะการอยู่ในความสัมพันธ์อะเราจะระแวงมากไม่ใช่ระแวงกับตัวเขานะระแวงกับตัวเองว่าเขาอะจะรักเรามากพอหรือเปล่าแต่กว่าจะถึงวันที่เราสามารถพูดออกมาได้เต็มปากว่าเรารักตัวเองอะมันต้องผ่านวันที่เราไม่ได้รักตัวเองอะนึกออกป่ะเหมือนเราจะเอาอย่างอื่นมาไว้ข้างหน้าเราก่อนอะซึ่งพอผ่านจุดนั้นมาได้อะเราถึงค่อยรู้ว่าอ๋อเนี่ยคือ self love ใช่ที่คนบอกว่านี่คือ self love era เราอาจจะไม่ได้เข้าใจไม่ได้ซ้ำเราแค่โอเครู้ว่ามันเป็นอย่างนี้แต่ว่าเราไม่ได้เข้าใจอะเซฟโซนเซฟใจโอบกอดทุกหัวใจไปกับลีน่าหมิว Hello ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ลีน่าหมิวนะคะ EP 7 แล้ว วันนี้เรามาคุยอะไรกันไม่รู้เรามาคุยอะไรนั่นแหละ ผมรักเจนมาก รอเขามาตั้งหลายปี แต่เขาไม่เคยเห็นผมเลย จนวันที่ลินกลับมา ผมรู้เลยว่าทำไม แล้วคุณจะพยายามไปทำไมอะเพราะผมไม่อยากเสียใจ ที่ไม่ได้ทำทุกอย่างที่ทำได้ ถ้าสมมติว่าหมิวมีความรักแล้วหมิวอะไม่ได้มีวิชั่นเลยว่าเขาจะรักเราตอบหรือเปล่าแบบไม่ได้มีภาพในหัวแบบหรือเขาอาจจะดูไม่มีท่าทีที่จะแบบรักยูกลับอะไรเงี้ยยูจะพยายามกับความรักครั้งนี้ขนาดไหนย้อนกลับไปที่ตัวละครเจนตอนนั้นเจนรู้ไหมว่าอลินจะรับรักไม่รู้เลยแต่ว่าสิ่งที่อยากทำคือ เราไม่รู้หรอกว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงอย่างที่เจนและหมิวเคยพูดทั้งสองคนว่าแบบหมิวจะพยายามไม่ถึงที่สุดที่สุดที่แปลว่ามันจะทุกคนจะต้องมีคำว่าที่สุดของตัวเองแต่ว่าที่สุดนั้นอ่ะมันไม่เท่ากันหมดเนอะป่ะแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะถ้าได้ทำดีที่สุดแล้วอะแล้วถ้าสุดท้ายมันไม่ได้จริงๆมันก็แค่ต้องยอมรับอะเสียใจไหมเสียใจแต่มันแค่ต้องยอมรับจริงๆเพราะหมิวรู้สึกว่ามันไม่มีใครทุกเวลาคนสมมติคนจะจีบสักใครสักคนหนึ่งอะไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะสำเร็จมันจะสำเร็จไหมแต่ว่าไม่บางคนเขาก็เหมือนมีภาพเนี้ยว่ายังไงคนเนี้ยก็ต้องเลือกเราชัวร์ฟิลนั้นเข้าใจปะแต่ว่าหมิวไม่เป็นหมายถึงว่าถ้าหมายถึงว่ามันก็ต้องมีคนที่คิดว่าเฮ้ยแน่นอนใช่ก็ไม่ผิดนะก็ไม่ผิดมันก็ไม่ผิดนะหมิวรู้สึกว่าทุกคนมันแค่แล้วแต่ว่าคุณเป็นคนยังไงเท่านั้นเองแต่ว่าในฉบับหมิวในฐานะหมิวพูดแทนแบบตัวหมิวนะหมิวไม่ค่อยคิดอะไรล่วงหน้าหมิวจะไม่ได้เป็นคนที่มั่นใจกับสิ่งที่เราไม่ได้มั่นใจกับคำตอบอะเข้าใจป่ะหมายถึงว่าหมิวมั่นใจกับสิ่งที่หมิวทำแต่หมิวไม่รู้หรอกแล้วก็ไม่ได้หวังด้วยว่า outcome จะเป็นยังไงแต่ว่า I'll try my best จริงก็ดีนะถูกป่ะดีกว่าแบบถ้าสมมติเราทำไปหวังไปงั้นเราเดินไปบอกเขาเลยดีกว่าว่าคุณรับรักผมเดี๋ยวนี้เลยนะเข้าใจป่ะมันไม่ได้อะไม่หรอกว่าเสน่ห์ของความรักอีกอย่างหนึ่งคือความพยายามนะนี่รู้สึกว่าแบบความรักที่มันไม่ต้องพยายามอะไรเลยมันดูแบบมัน easy to achieve ไปอ่ะเรารู้สึกว่าการที่สองคนจะมาคบกันอ่ะมันต้องผ่านการพยายามผ่านการแบบอย่างเจนอะที่เหมือนต้องผ่านอารมณ์ที่แบบฉันจะบอกดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าความรักนั้นใหญ่นะรู้ป่ะเรารู้สึกว่าจริงมันยิ่งมีคุณค่ามันยิ่งทำให้มันมีน้ำหนักอะใช่ feeling นั้นถ้าสมมติแบบเจนรักลินได้ไหมได้คือมันก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเขาอาจจะเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่ไงแต่มันไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าความพยายามชอบ obstacles รู้สึกว่าความพยายามมันทำให้แบบใจเรามันอยู่กับสิ่งนั้นได้แบบแล้วมันจะทำให้ยูชัวร์ด้วยว่ายูแบบต้องการสิ่งนี้จริงๆถ้าสมมติยูแบบรู้สึกยูไม่ได้อยากพยายามก็แปลว่ายูก็อาจจะไม่ได้ชอบเขาหรือว่ารักเขามากพอใช่แต่จริงนะพอมาทำพอดแคสต์เลยพวกนี้มันทำให้เราได้คิดถึงเรื่องพวกนี้นะ reflect ไงมันแบบก่อนนี้เราไม่รู้หรอกเราแค่คิดแต่ว่าพอมานั่งคิดจริงด้วยใช่แต่เราเป็นคนที่พยายามนะหมายถึงว่าเราเป็นคนที่ไม่เคย regret กับความรักครั้งไหนอ่ะหมายถึงไม่เคยมองย้อนกลับไปแล้วแบบเราน่าจะทำแบบนี้กับความรักครั้งนี้ไม่มีเลยนะหมิวเราแบบเรารู้สึกว่าเราอ่ะพยายามจนถึงที่สุดณโมเมนต์นั้นของเราแล้วเราก็ถึงเวลาปล่อยมือเราก็ปล่อยโดยที่เราไม่ regret ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าความพยายามไม่เคยผิดอ่ะ
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รักเราหรือเขาอาจจะแบบอิกนอเราแต่เรารู้สึกว่า ไม่เป็นไร มันอยู่ในคือเราพยายามในแบบของเราเรารู้สึกณตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราอยากอยู่ตรงนี้ เราก็พยายามที่จะอยู่ตรงนี้จบ แต่มันก็ถูกนะหมายถึงว่า ไม่รู้จะเป็นเพราะพวกเราซิงค์กันด้วยหรือเปล่ามิวเลยรู้สึกว่ามิวไม่เซอร์ไพรส์กับการได้ยินอะไรอย่างเงี้ยเพราะมิวก็เป็นแบบนี้นึกออกปะ ใช่ แค่รู้สึกว่าขอบคุณเรื่องทุกอย่างด้วยซ้ำถึงแม้จะเรื่องนั้นเรื่องเหล่านั้นจะไม่มิวร้องไห้จะเป็นจะตายหรืออะไรก็ตามแต่ว่ามันทำให้มิวมีวันนี้ ไม่ใช่มิวนี้แต่ทำให้เป็นมิววันนี้นึกออกปะทุกอย่างมันก็หล่อหลอมเรามาเรื่อยๆ ใช่ อะ ใช่มันไม่พยายามไม่ได้อะทุกความรักต้องพยายาม จริง ไม่มากก็น้อย เป็นแฟนกันก็ต้องพยายาม ใช่ แต่งงานไปใช่ว่าจะต้องไม่จะ ใช่ แต่งงานไปใช่ว่าจะไม่ต้องพยายาม ก็ยังต้องพยายามอยู่ มันต้องคือเข้าใจว่าคนต่อคนมันถูกเลี้ยงดูมันไม่เหมือนกัน ใช่ อะอยู่กันทุกวันมันก็ความคิดมันก็เปลี่ยนไปทุกๆวัน ความต้องการหรือว่า expectation มันก็เปลี่ยนไปทุกวัน มันปรับตลอดเวลา แบบ ใช่ มันไม่มีวันที่เราจะต้องเลิกปรับ ก็ยังต้อง try อยู่นะคะ ใช่ค่ะทุกคน เราดูเป็นผู้ใหญ่มากเลยอะ จริงรู้สึกว่าแบบดูจริงจังมากเลยอะเพิ่งกำลังอ่านหนังสือเล่มนึงอยู่มันเกี่ยวกับ self esteem แล้วเขาก็พูดถึงแบบว่าความรักกับ self esteem เขาบอกว่าการรักตัวเองอะสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราไม่รักตัวเองเราจะไม่สามารถเอาความรักนั้นไปให้ใครได้เลย แล้วมันมีสิ่งหนึ่งที่มันสปาร์กหน้ามากๆหรือว่าแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความรู้ใหม่ก็คือเขาบอกว่าถ้าเราไม่รักตัวเองอะการอยู่ในความสัมพันธ์อะเราจะระแวงมาก ไม่ใช่ระแวงกับตัวเขานะระแวงกับตัวเอง ว่าเขาอะจะรักเรามากพอหรือเปล่าเขาทำแบบนี้เพราะเขาไม่รักเราหรือเปล่า อ๋อเพราะเราไม่ได้รักตัวเอง ใช่ มากพอ เราก็ไม่เห็นคุณค่าในตัวเองไงว่าเขาอะเหมือนเราไม่ deserve เหมือนเขาไม่ deserve เราอะงงปะ ไม่งงเข้าใจ เข้าใจไหม มิวเข้าใจเพราะมิวเข้าใจแบบมิวเก็ต เหมือนการที่เราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองอะคนอื่นเขาก็จะไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา แล้วเราก็จะระแวงว่าเขาก็จะเห็นแบบเดียวกับเรางง แต่มัน ไหม เป็นหนังสือที่จริงนะ มันไม่ใช่หนังสือที่แบบมันเป็นหนังสือที่หมายถึงว่า facts อะ อ๋อใช่ใช่ใช่ เออ ไม่ใช่ fiction book เป็นเหมือนหนังสือที่แบบช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยจริงมากคือบางคนที่เขาอยู่ในความสัมพันธ์แล้วเขาระแวงอะเหมือนแบบเราไม่ดีพอหรือเปล่าเขาจะรักเราไหมอะไรเงี้ยตามจริงทุกอย่างอะล้วนเกิดจากการที่เราไม่รักตัวเอง ไม่มีความรักให้ตัวเองมากพอก่อน ถ้าเจอเพื่อนที่นั่งพูดอย่างเงี้ยมิวจะย้อนกลับไปเลยนะมิวจะแทรกเลยว่างั้นต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน ใช่ ถ้าสมมติอยู่รักตัวเองมากพออยู่จะไม่มี question ในหัว อาจจะไม่ต้องรักตัวเองมากพอแต่หมายถึงว่าแบบไม่ว่าจะความสัมพันธ์ไหนหรือว่า การที่คนเรามี question ขึ้นมาเนี่ยมันต้องย้อนกลับมาที่แบบ ถ้าเรารักตัวเองมากพอเราจะไม่มีคำถามพวกนี้เกิดขึ้น ใช่ แต่เรารู้สึกว่าคำว่ารักตัวเองอะมันยาก หมายถึงว่ามันดูเป็นศัพท์ที่เข้าใจยากน่าก็เลยรู้สึกว่าคำว่าเห็นคุณค่าในตัวเองอะน่าจะเขาเรียกว่าอะไรอะมันจับต้องได้มากกว่า การรักตัวเองแบบรักตัวเองยังไง เข้าใจ ไม่แต่ ปะ หนูก็อยากแชร์นะว่า แต่กว่าจะถึงวันที่เราสามารถพูดออกมาได้เต็มปากว่าเรารักตัวเองอะมันต้องผ่านวันที่เราไม่ได้รักตัวเองนะนึกออกปะเหมือนเราจะเอาอย่างอื่นมาไว้ข้างหน้าเราก่อนอะซึ่งพอผ่านจุดนั้นมาได้อะเราถึงค่อยรู้ว่าอ๋อเนี่ยคือ self love ใช่ ที่คนบอกว่านี่คือ self love era นี่เราอาจจะไม่ได้เข้าใจไม่ได้ซ้ำเราแค่โอเครู้ว่ามันเป็นอย่างนี้แต่ว่าเราไม่ได้เข้าใจอะ ตามจริงถ้าใครแบบไม่เข้าใจการรักตัวเองก็คือแค่เห็นคุณค่าในตัวเอง เขาบอกว่าในหนังสือเขาบอกว่า ให้หยิบกระดาษขึ้นมาแล้วก็เขียนว่าตัวเองอะมีดีอะไร ชอบตัวเองเพราะอะไรแบบมุมไหนที่เราชอบเกี่ยวกับตัวเองอะไรเงี้ยเอาจริงแค่นี้ก็เป็นการ reflect แล้วว่าแบบเรามีคุณค่าตรงนี้นะ เราเก่งตรงนี้นะ เรามีดีตรงนี้นี่ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้เรื่องเล็กๆก็ได้แบบฉันเป็นคนตื่นเช้าฉันชอบตัวเองที่ฉันตื่นเช้า แต่ไม่ใช่เรานะ ตอนนี้สลับกันเมื่อก่อนพี่น่าตื่นเช้ากับหมิวตอนนี้หมิวเป็น early bird 7 โมงหมิวตื่นแล้วนะคะ ฉันชอบที่ฉันเป็นคนตื่นเช้า ฉันชอบที่ฉันเป็นคนตื่นเช้า เออ ชอบที่ทำข้าวเช้าไว้ให้พี่ชายกิน เอ บ้าง อะไรอย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน ก็จริงนะทุกคนการรักตัวเองมันไม่ใช่ต้องแบบโหรักตัวเองยิ่งใหญ่โตมโหฬาร ใช่ ไม่ต้อง มัน มันเริ่มจากอะไรเล็กๆน้อยๆเลย ใช่ เช่นแบบรักตัวเองมากรักแบบตัวเองสระผมทุกวันอาบน้ำเช้าเย็น ฟิลนั้น ตื่นมาชมตัวเองในกระจกเป่าผม เป่าผม คือแต่ว่าคืออันนี้หมิวแค่ยกตัวอย่างนะหมิวแค่รู้สึกว่ามันเริ่มมาจากเล็กๆน้อยๆที่แบบ ที่เรา แค่นี้ ทำให้ จริ ตัวเอง ๆะ อะเพื่อตัวเองเพราะเรารู้สึกว่าการออกไปใช้ชีวิตข้างนอกอะเราทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้ว ใช่ สุดท้ายถ้าเรากลับมาอยู่กับตัวเองหรือว่าได้ reflect อะไรในตัวเองมันก็คือ just give yourself some time let yourself rest ได้ทำในสิ่งที่แบบเล็กๆน้อยๆแต่เราแบบ แล้วของพี่ลีน่าล่ะของพี่ลีน่าคือทำอะไรให้แบบ เอาจริงปะเรารู้สึกว่าเวลาเราอ่านหนังสือเรารู้สึกว่านั่นคือโมเมนต์ที่เรารักตัวเองอะ
เพราะเรากำลังเอาสิ่งดีๆเข้า ปะ หัว อ อันนั้นด้วยการได้อยู่กับตัวเองหนึ่งมีสมาธิกับตัวเองได้แบบอยู่ในโลกของตัวเองจริง ๆ กับหนังสืออะไรเงี้ยกับอีกอย่างก็คือการที่เราฝึกฝนตัวเอง สมมติเราชอบอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับจิตวิทยาใช่ไหมมันคือการเอาสิ่งดีๆ หรือว่าสิ่งที่เราทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นใส่เข้าไปในหัว แล้วมันเลยแบบรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็น long term investment สำหรับเราในการอ่านหนังสือก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือโมเมนต์ที่เรารู้สึกว่า I love myself แตกต่างกันตรงที่วิธีของมิวคือเลยว่าออกไปเดินเล่นคนเดียว เอ้ย ของมิวจะเป็นแนวเป็นแบบออกไปเดินเล่นคนเดียวไปเดินซูเปอร์ไป อ๋อ ห้าง ไม่ใช่ นี่ก็นึกว่าเดินแบบเดินในหมู่บ้านเดินออกป่าเดินช้อปปิ้ง อุ้ยเดินในหมู่บ้านนั้นต้องโหวิกฤต ก็นี่ไงก็เลยคิดว่าหมิวเนี่ยนะเดินในหมู่บ้านคนเดียวแบ ไม่ บ หมิวเดินนะหมิวเดินทุกวันแต่หมิวไม่ใช่เดินเพื่อไป Reflect reflect หมิวไปเดินเพื่อแบบพาหมาไปทำธุระ อ๋อ หรือแบบไปเดินเล่นให้มันอย่างน้อยขยับตัวหน่อยวันนี้กินเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็พาเอาตัวเองออกไปเดิน สรุปไปช้อปปิ้งไม่ต้องพูดว่าไปเดินเล่นคนเดียวบอก ไม่ใช่ ว่า ไม่ใช่ไปเดินเล่น ช้อปปิ้ง เดินเล่นของหมิวทุกคนในบ้านจะรู้ว่าหมิวไปเดินเล่น เดินเล่นของหมิวคือไปห้าง คือบางครั้งหมิวไม่ต้องซื้ออะไรพี่นาหมิวแค่ขอไปเช็คอินแบบฉันมาห้างแล้ววันนี้ วันนี้แบบมีเครื่องสำอางอะไรเข้ามาใหม่ อุ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ซื้อเครื่องสำอางละ อ๋อ เพราะว่าทำงานเยอะจนไม่ซื้อแล้ว ไม่ มันไม่ ไม่ ได้ แต่ง ใช้ เอง ไม่แต่งเองเนี่ยนานๆทีจะได้แต่งซึ่งหมิวรู้สึกว่าถ้าออกไปเดินหมิวเดี๋ยวนี้ชอบเดินซูเปอร์เดินไปแบบซูเปอร์เพราะหมิวได้ซื้อของกินเข้าบ้านเฮ้ยนึกถึงคนอื่นนึกถึงแบบพ่อแม่แบบเวลแบบพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยหรือ whatever หรือ even ไปซื้ออาหารหมาอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย2 ตัวอาจจะเริ่มเบื่ออาหารตัวเองแล้วก็ซื้อใหม่ๆแบบ อ๋อ นึกออกปะ ชอบเหมือนซื้อของเข้าบ้าน ใช่ ชอบใช้เงินนะชอบใช้เงินชอบแบบ spend การได้ spend คือแบบความสุขใช่ไหม เฮ้ยมันทำให้หมิวชาร์จแบตมากเลย เฮ้ย นะ ปกติเมื่อวานเราก็ไปห้างหนึ่งมาโอ้โ เห็นแล้วเห็นแล้ว ไปซื้อวิกเตอร์ อ๋อฉันรู้แล้ว รู้ได้ไงอะ ฉันรู้อยู่แล้ว อ้าวรู้ได้ไงอ่ะ ฉันเห็นสตอรี่เธอว่าเธอไปร้านฉันรู้ว่าเธอต้องไปที่นี่ อ๋อใช่อ๋อเพราะเคยบอกอยู่ไว้ว่าจะไปดูนั่นแหละโอ้โหมีความสุขเลยแบบ อ่ะแล้วพ่ออะยืนรอ พ่ออยู่ร้านกาแฟรอ อ๋อรู้เลย รู้เลย มันมีโปรโมชั่นนะ สี่เหลือ สี่จ่ายสองคือหนูรู้สึกว่ายิ่งถ้าในชีวิตเรามีคนรอบข้างเยอะอะเรายิ่งต้องฟังเสียงตัวเองให้มากขึ้น เราต้องยิ่งแบบหาจุดบาลานซ์ของตัวเองว่าแบบโอเคเราฟังตัวเองอยู่นะอะไรเงี้ยเหมือนแบบ reflect ความคิดตัวเองให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยยิ่งคนเยอะๆยิ่งเราอยู่ในโลกที่มันวุ่นวายมากขึ้นนะในฉบับของหมิวรู้สึกว่าหมิวเป็นคนที่ตัดเสียงง่าย คือเวลาหมิวฟังนะแต่ว่าเวลาที่หมิวไม่อยากฟังอะ ก็ มันจะแบบขวาออกซ้ายอะนึกออกว่ามันจะเป็นฟิลนั้นที่แบบหมิวอาจจะนั่งทำเป็นเหมือนนั่งฟัง แต่นั่งฟังที่แบบฟังคือฟังเสียงคนพูดแต่ไม่ได้ยินอะ อ๋อ เขาเรียกว่า เจ็บอะ ได้ยิน รู้สึกเจ็บอะ ไม่ แบบว่า อันนี้คือในเวที่แบบมันไร้สาระเนอะ อ๋อ ฟังอะไรที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ทำให้ ชีวิตดีขึ้น มันไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น หรือว่าปกติมันทำให้ชีวิตแบบรกสมองอะหมิวก็จะเป็นฟีลแบบได้ยิน ไม่อันนี้มันก็เป็นเวของหมิวจริงๆว่าเฮ้ยบางครั้งมันก็ต้องมีวิธีที่เราต้องดีลกับ ตัวเอง คนรอบข้างหรือว่ากับตัวเองก็คือทำเป็นก็ได้ยินแต่ไม่ได้ฟังนึกออกปะแบบอะไรที่มันดีก็จะเอาเข้าไปแต่อะไรที่มันไม่ดี เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเข้าไปเลยอะ ถูกต้อง ถูกปะล่ะเราก็ต้องมีเกราะป้องกันให้กับตัวเอง มันไม่ใช่ว่าทุกอย่างเราจะต้องเหมือนแบบ please ทุกคนตลอดเวลา yes แล้วพ่อเคยอยู่ในจุดที่ please ทุกคนแล้วมันเหนื่อยมันแบบมันไม่มีความสุข ก็ดีนะหมายถึงว่า เอาจริงหมิวก็ถือว่าโตนะสำหรับอายุหมายถึงว่า you know what to cut off Yeah. and know what to keep อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า not everybody can do this คุยแต่หมิวก็เคยไม่เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะ เข้าใจ หมิวแค่รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ mature ที่สุดแล้วอะ เป็นสาวเป็นแซ่แล้ว เป็นสาวเป็นแซ่แล้วไม่ได้เป็นเด็กเด็กหญิงละ เป็นสาวแล้วค่ะเขาเป็น เป็น สาว สาวแล้วโตแล้วค่ะ ค่ะต่อ พี่ ไป น่าแต่ว่าพี่ดีน่าก็จะเป็นฟิลใส่หูฟังป่ะ คือถ้าเอาง่ายๆนะพี่น่าอยู่ข้างๆหมิวใส่หูฟัง แปลว่าหมิวเลิกพูด จริงเหรอเราเคยใส่หูฟังเหร ไม่ อ เคยหมิวแค่ เออ หมิวไม่แต่หมิวแค่รู้สึกว่าพี่น่าดูจะเป็น type ที่แบบว่าแบบ ตัดยากกว่าหมิว แต่ก็เลยต้องใช้แบบว่าอาจจะเป็นแนวหูฟั บางทีเราก็คือเดินออกไปเลย
อันนั้นน่ากลัวนะ แบบไม่อยู่ เจ็ ตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยบางทีถ้าเราอึดอัดมากๆเราก็เดินไปอยู่คนเดียวนะ เฮ้ยรู้ว่าแต่ว่าหมิวรู้นะเวลาอยู่เดินออกไป ซึ่งหมิวจะบอกคนทุกคนว่าไม่ต้องตาม มันจะ overwhelming อ่ะ ใช่ เป็น มันจะ ความรู้ บอกว่า สึกที่ overwhelming แล้วก็จะแบบขอแบบแป๊บหนึ่งคือมันคือหมายถึงว่าไม่ต้องเดินมาตามนะหมายถึงว่าอันนี้คือวิธีของเราเฉยๆตอนแรกๆผู้จัดการก็จะงงลีน่าเป็นไรเนี่ย ไม่หลังจากนั้นหมิวจะเป็นแนวเบรกทุกคนว่าหยุดค่ะ ใช่ ปล่อยเขาค่ะ แค่แป๊บเดียวคือหมายถึงว่าไม่ได้ทำให้เป็นปัญหาแน่นอนแค่เป็นวิธีของเรา เก่งมากเก่งที่เรารู้ป่ะ เพราะบิวก็จะไม่ได้มางงกับคนอื่นว่าแบบพี่ลีน่าเป็นไรอ่ะเขาก็จะรู้ว่าน่าจะประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย หมิวจะเป็นคนหมิวไม่ค่อยถามหรอกถามหมิวก็มีถามแต่ว่าหมิวจะไม่ได้ถามทุกครั้ง ใช่เหมือนเขาจะถามแล้วถ้าคำตอบเราเป็นเนี่ยเขาก็จะเหมือนยูก็จะแบบ คือหมิว ให้เว จะ ลา ถาม อะไรอย่างเงี้ย หมิวจะไม่ได้ถามเพื่ออยากรู้ว่าเรื่องอะไร แต่หมิวจะถามว่ายูกำลังต้องเจอกับอะไร ใช่ นึกออกปะมันแตกต่างกันนะว่าอยากรู้เรื่องอะไรกับรู้ว่ายูต้องเจอกับอะไรอยู่อะเฮ้ยดีป่ะหมิวไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยอะจริงหรือเปล่า ดีจริง พี่ถือรู้ว่าเราเป็นคนดีฟ อยู่กับเราดีขึ้นก็ได้ มันแตกต่างกันนะกับคนที่ถามเพื่ออยากรู้เรื่องชาวบ้าน อยากไปรู้ว่านี่คือเกิดอะไรขึ้น กับอีกแง่หนึ่งคืออีกแง่หนึ่งคือที่ถามเพื่ออยากรู้ว่าคุณกำลังต้องเจอกับอะไรอยู่ เพื่อที่เราจะได้แบบไปซัพพอร์ตคุณได้ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณจะต้องการหรือไม่ต้องการแต่หมิวสำหรับหมิวแค่รู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องของหมิวอะเราไม่ควรไปก้าวไก่ตรงนั้น แต่หมิวแค่ต้องการรู้ว่า คุณเจอเรื่อง โอเคไหม หนักเบาแค่ไหน ถ้ามันหนักมาก เราจะต้องหนุนหรือเปล่า เราจะต้องช่วยหรือเปล่า หรือถ้ามันไม่ได้หนักมากอะโดยที่เราไม่ได้มีสิทธิ์ไปจัดด้วยนะว่าเรื่องนั้นใหญ่หรือไม่ใหญ่สำหรับเขา แต่หมิวแค่รู้สึกว่าใช้แค่เหมือนวิจารณญาณ วิจารณญาณ วิจารณญาณ ถูกปะวิจารณญาณ วิจารณญาณในการคิดว่าโอเค เราแค่ต้องบล็อกคนอื่นไม่ให้ไปยุ่งกับเขาหรือเปล่า เพราะหมิวว่าหมิวน่าจะเป็นหนึ่งในคนที่รู้จักอยู่มากที่สุดในบรรดาแบบทุกคนในวง ใช่ถูกต้องค่ะ คิดเองเอง แต่รู้ว่าแต่มั่นใจมากอันนี้มั่นใจ ใช่ ใช่ปะหรือช่วงที่เหมือน overwhelm มากๆเราอาจจะเริ่มแบบอย่างเงี้ยทุกคนหยุดหมิวจะส่งซิกแบบไม่ต้องตามเนี่ย give her some time อะไรอย่างเงี้ยหมิวคิดว่าความสัมพันธ์ที่ดีควรมีองค์ประกอบอะไรบ้าง อย่างแรกหมิวเชื่อนี่เรามีเหมือนกัน การเห็นอกเห็นใจคนอื่น ใช่อือฮึ หรือแล้วก็ความห่วงใยห่วงใยที่แปลว่าแบบทั้ง mentally physically อะห่วงใยว่าเขารู้สึกอะไรหรือว่าเฮ้ยเขาไม่รู้ว่าเป็นเหมือนแค่แบบ awareness อะหมิวไม่รู้ว่า love language ของหมิวอาจจะไม่ได้เหมือนชาวบ้านแต่ love language ของหมิวก็คือเนี่ย ความห่ ดู วง แล ใย ความห่วงใย ใช่ ดูแลแบบจัดแจงอะไรที่แบบว่าที่เขาไม่ได้รู้สึกว่าเรามายุ่งวุ่นวายอะเข้าใจว่าแต่อย่างน้อยก็คือแบบคิดว่าเฮ้ยอันนี้น่าจะดีสำหรับเขาไม่สำหรับหมิวนะ love language อยู่เป็นอย่างนี้ ใช่ ของพี่น่าล่ะ ของเราน่าจะคือแบบความเป็นห่วงองค์ประกอบในชีวิตเขาอะสมมติหน้าที่การงานเขาหรืออะไรที่เราสามารถหนุนเขาได้อะหมายถึงว่าเราว่าความรักก็คือการหนุนกันแบบ mentally you know เหมือนถือว่ายูอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นกับเขาแต่ mentally ยูต้องหนุนเขายูต้องเหมือนแบบ you know like ทางแชททางโทร or แม้แต่การไม่ได้คุยแชทโทรแต่เราจะรู้สึกว่าเขาจะอุ่นใจที่มีเราอะเราจะทำให้เขารู้สึกแบบนั้น หมิวว่าการที่เราอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่การ text การโทรกันระหว่างวันสำคัญมากนะหมิวรู้สึกว่าอย่างน้อยอะโทรไปถามไถ่อะเข้าใจป่ะแบบอยู่ไหนวันนี้ทำไงแบบเป็นยังไงบ้างหรือว่าคอยให้กำลังใจกันถ้าสมมติเราเจอแบบอะไรดีๆอย่างเงี้ยก็ส่งให้หรือว่าไม่รู้นั่นคือความรักของหมิวอะที่มันความรักของหมิวมันไม่มีคำว่า I love you อะหมิวเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดมากอะนานๆทีพี่นาก็จะเคยได้ยินมันก็จะมีนานๆทีที่แบบ แต่ว่าหมิวจะไม่ โทร พูดบ่ ไป อยเท่าไหร่ หมิวจะไม่ใช่แนวแบบตลอดเวลา เราจะไม่เหมือนกันตรงนี้ เราจะเป็นคนแบบนี่จะเป็นคนค่อนข้างโรแมนติกแบบ เออ จะพูดบ่อยให้รู้นะว่าฉันรักลูนะอะไรอย่างเงี้ยฟิลนั้น ของหมิวจะไม่ใช่แนวนั้นนะของห ก็ มิวจะ ดี เป็น แล้ว น ไงคนละแบบ คนละแบบดีแล้ว ใช่ จะได้เข้ากันดี คนหนึ่งพูดอีกคนก็พูดบ้างไม่พูดบ้าง เอ้าอันนี้นี่จับพัดจับผูมา อะไร อะไรเนี่ยอะไรนะคะ ลิงก์ไงลิงก์ นั่นแหละค่ะทุกคน นี่ก็คือพอดแคสต์ของพวกเรา EP 7 ใช่ค่ะหวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ หวังว่าทุกคนฟังพวกเราแล้วก็จะเพลินแล้วก็รู้สึกอบอุ่นใจ ฝากติดตามรักสุดท้าย My Safe Zone EP 8 ด้วยนะคะ
เอ้ย EP นี้น่ารัก เอ้ยเพราะมันตอนจบแล้วนี่ เอ้ยเราชอบ EP 7ทุกคนได้ดูซีน EP 7ไปแล้วใช่ไหมนั่นแหละเราชอบซีนนั้นมากเลย นั่นแหละ รอดู EP 8 นะคะ EP ที่หมิวก็ชอบมาก ๆ เหมือนกัน เอ๊ะ ใช่ EP 8 ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ เซฟโซนเซฟใจ โอบกอดทุกหัวใจไปกับลีน่าหมิว